อ๋อเพลงรักของคนแพ้นะครับเพลงนี้เพลงใหม่ของ Big S ครับผมแกะโดยที่ไม่ดรอปนะฮะเพลงนี้ถ้าเล่นจริงตามเพลงน่าจะเป็นดรอปครึ่งเสียงทุกสายเพลงนี้ผมเล่นลองเล่นโดยใช้คีย์ตรงๆก่อนนะครับฉะนั้นมันจะอยู่เป็น D flat นะฮะตรงนี้ตำแหน่งที่เล่นก็จะเป็นตรง C shape ตรงนี้ฮะช่วงที่เริ่มต้นนะครับจะเป็นช่วงที่11 13 15 11 13 15ต่อมานะครับเข้าเมนโซโลก็คือ13 15 14ด้านซ้ายช่องที่16ไล่กลับมาคืนต่อมา13 15 14ด้านซ้ายช่องสาย1นะช่องที่16แล้วก็13ขาขึ้นนะครับ15แล้วเล่นเหมือนเดิมพอรอบที่3เสร็จปุ๊บจะเล่นลูกนี้ช่องที่16กับ18นะครับเดี๋ยวลองเล่นช้าๆดูตอนแรกนะครับไล่สเกลมาก่อนตอนนี้จะเป็นการไล่สเกลซีเควนต์นะครับเพนทาโทนิก A shape ตรงนี้นะครับเนี่ยช่องที่18นะครับ pull off มาช่องที่16 18 16 18เนี่ยช้านะครับไป15เหมือนเล่นต่อเนื่องกันนะครับประมาณนี้นะครับลองแกะท่อนนี้ดูดีๆมันยากแค่ท่อนหลังเท่านั้นเองเพราะว่ามันเล่นค่อนข้างเร็วนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับลองเล่นดูทั้งหมดนะฮะประมาณนี้นะครับลองแกะดูนะครับสำหรับเพลงใหม่ของ Big Ass นะครับผมอย่าลืมดรอปสายถ้าไม่ดรอปให้แกะตามนี้นะครับถ้าดรอปก็เพิ่มขึ้นไปทั้งหมดอีกช่องหนึ่งเท่านั้นเองครับก็สามารถที่จะโซโล่เพลงรักของคนแพ้ได้นะครับผมอย่าลืมฝึกให้สนุกนะครับสวัสดีครับ